วัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IS Channel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับมาทำอุปกรณ์จับงูกันเป็นยังไงไปดูครับเอาละครับก่อนที่เรานะครับจะเริ่มนะครับทำอุปกรณ์จับงูนะครับผมจะบอกวัตถุประสงค์ก่อนนะครับที่จะทำอุปกรณ์นี้ขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับการทำอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับอุปกรณ์จับงูชิ้นนี้นะครับวัตถุประสงค์ก็คือนะครับเอาไว้จับงูยามฉุกเฉินนะเอาไว้จับงูตัวเล็กนะครับไซส์เล็กไซส์กลางนะครับแต่ไซส์ใหญ่จับไม่ได้ครับต้องให้มืออาชีพจับนะครับหรือหน่วยกู้ภัยนะครับสำหรับคนที่นะครับไม่มีอุปกรณ์นี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ราคาถูกนะครับทำได้เองนะครับราคาถูกด้วยแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะครับเอาละครับบางจังหวัดก็จะมีฝนตกนะครับบางพื้นที่ก็จะมีฝนตกน้อยและอีกไม่นานเนี่ยก็จะมีหน้าฝนเข้ามาแล้วนะครับผมทำอุปกรณ์ชิ้นนี้ไว้เนี่ยเพื่อเตรียมไว้สำหรับฉุกเฉินเวลาที่มีงูเข้าบ้านนะครับงูไซส์เล็กไซส์กลางนะครับสามารถใช้อุปกรณ์เนี่ยจับได้หลายคนนะครับเวลาเจองูเนี่ยปุ๊บเราก็ทำตัวไม่ถูกใช่ไหมครับไม่รู้จะทำยังไงบางคนก็ลนนะครับทำยังไงดีจะหาอะไรมาตีดีมันจะหนีไปตอนไหนเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราเจองูปุ๊บเราควรจะทำอะไรต่อไปนะครับสมมติเราเจองูปุ๊บเรามีอุปกรณ์จับงูใช่ไหมเราก็เดินไปเอาอุปกรณ์จับงูมาทำการจับงูนะครับทันทีเลยแล้วก็เพื่อไม่ให้มันเลื้อยไปหายไปไหนเนาะสมมติคนที่ไม่มีเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วเราไม่มีอุปกรณ์จับงูใช่ไหมครับเราจะทำอะไรไปหาไอ้นู่นมาตีไปหาไอ้นี่มาตีไปหาไอ้นู่นมาไล่สรุปงูมันก็ยังอยู่ในบ้านใช่ไหมครับแล้วเราก็ทำอะไรไม่ถูกใช่ไหมโทรหากู้ภัยกว่ากู้ภัยจะมางูก็หายไปไหนเราก็ไม่รู้เสียเวลาเนาะเสียเวลาเรานะครับเวลาเราจะไปทำอะไรเนี่ยหรือไปทำธุระอะไรเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเฝ้างูของงูจะออกจากบ้านกว่ากู้ภัยจะมาใช่ไหมครับการมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ดีนะครับอย่าให้มีกันทุกคนนะครับอย่าให้มีกันทุกครอบครัวเพราะมันช่วยเราได้จริงๆนะครับเอาละครับต่อไปนี้เราก็ไปดูอุปกรณ์จับงูกันเลยดีกว่าครับว่าต้องใช้อะไรกันบ้างครับไปดูกันเลยเอาละครับตอนนี้เราก็จะมาดูอุปกรณ์นะครับว่าอุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้ในการทำเครื่องหรืออุปกรณ์จับงูนะครับโอเคครับอย่างแรกก็จะเป็นนี่นะครับเชือกนะครับหาซื้อได้ตามร้านทุกอย่าง20 บาทครับมี3 เมตร5 เมตร7 เมตรและ10 เมตรนะครับในราคา20 บาทเองครับเราหาซื้อกันได้เนาะต่อไปครับก็จะเป็นนะครับท่อแป๊บหรือท่อ PVC 4 หุ่นนะครับยาวประมาณเมตรขึ้นหรือ2 เมตรนะครับที่ใช้ในการจับงูนะครับยิ่งยาวมากเท่าไหร่เราก็สามารถยิ่งทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นนั้นเพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้ตัวงูนะครับโอเคครับต่อไปก็จะเป็นเทียนนะครับเทียนสำหรับเอาไว้ลนนะครับลนอะไรนี่ไขควงนะครับเอาไว้ลนไขควงเพื่อเจาะรูนะครับเพื่อทำการยึดเชือกเข้ากับท่อ PVC เอาละครับต่อไปเราก็มาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับท้ายคลิปเนี่ยผมก็จะมีวิธีสอนจับงูด้วยนะครับอันนี้มีประโยชน์มากครับไม่อยากให้พลาดเลยแต่ผมจะไม่ใช้งูจริงนะจะใช้อุปกรณ์ที่สามารถเหมือนเขาเรียกแทนงูแล้วกันเนาะเพื่อไม่เกิดอันตรายนะครับโอเคครับงั้นเราไปดูวิธีการประกอบกันเลยครับเอาละครับเรามาดูวิธีและขั้นตอนในการทำอุปกรณ์จับงูกันเลยดีกว่าครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการนะครับใช้ไฟแช็กนะครับจุดเทียนนะครับนี่นะครับจุดเทียนก่อนเลยเนาะถ้าใครมีสว่านก็เอาสว่านเจาะได้นะครับแต่เราจะเจาะในมุมที่เป็นแบบนี้นะครับเฉียงลงไปแบบนี้เนาะเฉียงลงไปแบบนี้นะครับเพื่อจะสอดเชือกเข้าไปในรูนะครับเพื่อออกมาทางนี้เนาะโอเคนะครับเรามาทำอะไรดีกว่าครับเราก็เอาไขควงเนี่ยครับลนไฟใครที่ไม่มีสว่านนะครับเอาไขควงลนไฟไว้นะครับแล้วเราก็ทำการนะครับพอร้อนได้ที่แล้วก็เจาะเข้าไปถึงเฉียงแบบนี้นะครับนี่ครับหลังจากที่เรานะครับได้เจาะรูนะฮะได้รูแบบนี้แล้วนะครับพอดีนะให้ใหญ่กว่าเชือกหน่อยนะครับนี่เชือกต่อไปครับให้เรานะครับแกะเชือกออกก่อนเนาะเราได้เชือกมาแล้วใช่ไหมครับเชือกนี้นะครับจะต้องยาวกว่าท่อ PVC เนาะถ้า PVC ยาว1.5 เมตรอันนี้ก็ต้อง2 เมตรนะครับเอาไว้สำหรับกระตุกเนาะกระตุกเมื่อเวลาเราจับงูได้นะครับถ้าปลายเชือกนะครับที่มันขาดหลุดลุ่ยแบบนี้นะให้เราเอาปลายเชือกมาลนไฟก่อนนะครับแล้วก็ทำการกดนะครับให้มันติดกันให้มันแหลมๆเนาะลมอาจจะแรงนะครับโอ
ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจุดก่อนลมแรงพยายามทำปลายเชือกให้เล็กๆไว้นะครับเพราะเวลาเราสอดเข้าไปในท่อเนี่ยจะได้สอดอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เรานะครับใช้ปลายเชือกนะครับสอดลงไปในท่อนะครับสอดให้มันโผล่มาถึงด้านนี้นะอันนี้เลยครับนี่นะครับอย่างนี้นะสอดเข้าไปในนี้นะครับเสร็จแล้วเราดึงให้สุดเลยนะครับพอถึงตรงนี้แล้วนะครับให้เราม้วนเป็นปมนะครับผูกเป็นปมต้องใหญ่นะครับใหญ่กว่ารูเนาะเพื่อเวลาเราดึงแล้วเนี่ยจะได้ไม่หลุดนะครับแบบนี้นะยังไงก็ได้ให้ปมมันใหญ่กว่ารูนะครับนี่ใหญ่ที่นี่ดึงแล้วไม่หลุดครับดึงแรงๆยังไงก็ไม่หลุดนะครับให้ใหญ่แบบนี้นะครับเสร็จแล้วปุ๊บนะครับให้เราทำการนะครับสอดกลับไปให้สุดอีกทางหนึ่งเลยนะให้โผล่เข้ามาอีกทางนะครับเราก็สอดไปเลยครับเอาละครับหลังจากที่โผล่มาแล้วนะครับแล้วค่อยยัดเข้าไปนะครับถ้ายัดไม่เข้าแล้วก็นี่ครับดึงอีกฝั่งหนึ่งมาเลยนะครับเห็นไหมเสร็จแล้วครับอุปกรณ์จับงูนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้เราจะเหลือห่วงไว้นิดนึงนะครับไว้สำหรับเอาไว้คล้องคอเจ้างูนะครับนี่คล้องคอเจ้างูเนี่ยแล้วก็ดึงนะครับโอเคนี่คือนะครับนี่คืออุปกรณ์จับงูนะครับอย่าดึงสุดนะครับถ้าดึงสุดมันจะหายเข้าไปเลยแล้วเวลาเราดึงออกมาเนี่ยมันจะยากนะครับนี่คืออุปกรณ์จับงูนะครับดูนี่ครับง่ายๆเลยนะนี่ด้านหนึ่งว่าเอาไว้กระตุกนะครับแล้วเรามาดูนะครับว่าวิธีจับงูจับกันยังไงนะครับไปดูกันเลยครับเอาละครับมาถึงขั้นตอนวิธีการจับงูนะครับโดยใช้อุปกรณ์จับงูที่เราทำเสร็จแล้วนะครับมาจับงูกันนะครับอย่างแรกเลยอันดับแรกเลยคือเราต้องทำห่วงนะครับทำห่วงให้ได้ใหญ่กว่าหัวงูพอประมาณนะครับเพื่อเราจะได้คล้องหัวงูเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วทำการกระตุกเนาะเห็นไหมครับอย่างนี้นะครับผมจะไม่ใช้งูจริงนะครับเพราะว่ามันอันตรายมากนะครับใครที่มีผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยก็สามารถให้ผู้ใหญ่เนี่ยนะครับหรือผู้ชายที่อยู่ในบ้านนะครับจับได้หรือผู้หญิงใจกล้านะครับใครที่กล้านะครับก็จะสามารถจับได้เช่นกันนะครับให้เราดึงห่วงออกมานะครับดึงห่วงออกมาเลยนะครับให้ได้กว่าใหญ่หัวงูพอประมาณเนาะเสร็จแล้วปุ๊บผมจะใช้เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยนะครับอันนี้ผมใช้ไม้กวาดแทนหัวงูนะวิธีการจับนะครับให้เรายื่นนะครับแบบนี้นะครับพยายามยื่นมือออกไปนะครับให้ไกลที่สุดนะให้ตัวเราอยู่จากหางงูให้ไกลที่สุดนะครับแล้วทำการนะครับเอาห่วงเนี่ยคล้องคองูนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆคล้องคองูพอเข้าไปปุ๊บนะครับให้เรากระตุกทันทีครับกระตุกทันทีมันจะได้ลักษณะแบบนี้ครับนี่ลักษณะแบบนี้นะครับงูก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะเนี่ยถูกดึงถูกล้างไว้อย่างนี้นะครับคองูนะครับเรากระตุกให้แน่นเลยนะตัวงูมันก็จะเข้าไปขดในท่อนี้นะครับถ้าตัวเล็กเนาะจะเข้าไปขดในท่อนี้ถ้าตัวใหญ่ก็จะขดแบบนี้นะครับก็จะติดอยู่แบบนี้เลยแต่ขอให้เราดึงให้แน่นนะครับพยายามอย่าปล่อยนะเสร็จปุ๊บเราจะใช้มือจับแบบนี้งูแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้คือผมเอามาให้ดูใกล้ๆนะครับว่าใช้จับแบบนี้นะครับหนีรัดแบบนี้นะครับดึงให้ตึงเลยครับมันจะรัดอยู่แบบนี้เลยเห็นไหมงูก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้เลยครับเปรียบเทียบนะครับอันนี้คืองูเนาะเราจะเอามือจับอย่างนี้ไม่ได้นะห้ามเลยนะครับงูมันจะฉกตลอดเวลานะอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นนี่ครับเราดึงไว้เลยนะครับดึงไว้ให้ตึงเลยนะครับเพื่อไม่ให้ปลายตรงเนี้ยมันหย่อนนะครับแล้วงูก็จะติดอย่างนี้ตลอดเวลาดึงนะครับดึงให้ตึงใครไม่ถนัดก็ล่นมานะครับล่นแล้วดึงให้ตึงนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอากระสอบนะครับกระสอบมาใส่นะครับใส่งูเข้าไปหลังจากเอากระสอบใส่งูแล้วเนี่ยเราจะใช้ไม้หรืออะไรเนี่ยกด
กดก็ได้นะครับแล้วดึงตัวงูออกมาแล้วค่อยๆปล่อยเชือกฝั่งนี้นะครับค่อยปล่อยเชือกฝั่งนี้นะครับเพื่อให้งูมันหลุดออกไปอยู่ในกระสอบนะครับหรือไม่คนที่จับงูแล้วนะครับจับงูแล้วปุ๊บเนี่ยจะเอาไปปล่อยนะครับก็สะบัดนะครับเวลาปล่อยก็สะบัดหรือเหวี่ยงให้ปลายเนี่ยมันหลุดออกไปนะครับพร้อมกับปล่อยด้านนี้ด้วยนะครับแล้วมันก็จะหลุดออกไปเลยนะครับเนี่ยหลุดออกไปแล้วนะครับนี่คือวิธีการจับงูนะครับงูตัวเล็กตัวกลางนะครับแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยให้นะครับให้โทรหากู้ภัยทันทีครับเพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยเราไม่สามารถจับได้เพราะมันอันตรายมากนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยสำหรับเอาไว้ฉุกเฉินจับงูตัวเล็กหรือตัวกลางนะครับมีไว้ติดบ้านดีที่สุดนะครับมีไว้ทุกครัวเรือนดีที่สุดเลยนะครับอยากให้ทุกคนมีไว้นะครับใครก็แล้วแต่นะครับที่นะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับและเป็นประโยชน์นะครับขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย